ครับสวัสดีครับวันนี้ก็เราจะออกไปกินข้าวแล้วครับวันนี้ไม่มีเรียนแล้วก็จะตื่นประมาณเที่ยงครับออกไปกินข้าวก็สำหรับการถ่ายวอล์กหนึ่งวันของผมก็ไม่มีอะไรมากก็ครึ่งวันก็หมดกับการนอนตื่นสายไปแล้วก็เหลืออีกครึ่งวันเราก็จะไปกินข้าวหลักๆก็กินข้าวกลับมาแล้วก็มาเล่นเกมอะไรประมาณนี้แล้วเจอกันตอนผมแต่งตัวเสร็จอีกทีนะครับครับก็ผมก็ได้แต่งตัวแล้วครับไม่จะไปกินข้าวเที่ยงครับก็เจอกันอีกทีอยู่ร้านครับครับผมก็ได้มาถึงแล้วมาซื้อก๋วยเตี๋ยวนะครับอยู่ที่ร้านหน้าปากซอยนี่ครับก๋วยเตี๋ยวเท่าไหร่ครับยาดีอะไร5 บาทถึงเรียบร้อยครับผมก๋วยเตี๋ยวให้ผม1 วันมาแล้วครับข้าวเที่ยงก๋วยเตี๋ยวครับผมว้าวไม่เฟกแล้วนะใส่ทำไมยังไม่ได้ใส่ลูกชิ้น1 วันกับข้าวไม่ได้ตื่นกินข้าวเช้าก็รอกินเที่ยงทีเดียวมีก๋วยเตี๋ยวโหยังวะแบบตามติดชีวิต1 วันก็บ้าครับคือเขามือขอเทียมอะไรเป็นหลังจากเสียชีวิตนี่เอา
อยู่ครับได้ยังฟูอีเสร็จวะไปแต่งไปบ้างรถก่อนเฮ้ย สวยสำหรับวันนี้ครับผมเกมเก็บ4ครับ เก็บ4ครับ เฮ้ยอีกอันหนึงอยู่ไหนวะมีคนวะในตู้
ป้ายเฉยแม่งเอ้ยยังไงครับไม่บล็อกเมวันของผม หมดแล้วสำหรับวันนี้ขอกราบคำว่า สวัสดีครับ